3-4เธอเป็นแมวจรที่หนีมาอยู่กับเราเธอมีลูกมาด้วยตัวหนึ่งสีขาวมาตอนแรกเธอผอมโซมากครอบครัวของเราตัดสินใจรับเธอและลูกมาเลี้ยงเอาไว้เพราะหากปล่อยให้เธอเร่ร่อนแบบนี้คงไม่เป็นผลดีแน่ลูกของเธอก็เหมือนจะถูกทำร้ายตาบอดไปหนึ่งข้างเอาไว้คลิปต่อไปจะมาเล่าเรื่องของเฮียขาวลูกของเธอตอนนี้3สีมีชีวิตที่ดีขึ้นอ้วนท้วนสมบูรณ์3สีทำหมันแล้วตอนนี้เธอก็ได้แต่กินกันนอนวันนี้ก็ขอจบเรื่องเล่าของ3สีแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปของครอบครัวเราขอบคุณค่ะ